ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะฮะที่ไต้หวันท่านผู้ชมฮะที่รุนแรงที่สุดในรอบ 25 ปีนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็สร้างความเสียหายอย่างหนักในเมืองหัวเหลียนนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่สุดแล้วเมืองนี้นะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงอยู่ที่ 9 คนนะครับแต่ผู้บาดเจ็บเนี่ยทะลุพันไปแล้วนะครับจะให้ดูโลกออนไลน์ก็เผยแพร่คลิปเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับนาทีที่เกิดแผ่นดินไหวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับเราพยาบาลเนี่ยรีบวิ่งมาช่วยทารกอย่างทุลักทุเลครับนี่ครับเห็นไหมฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะวิ่งมาโอ้โหทุกคนวิ่งมาประคองไว้อันนั้นบ้านก็เป็นเด็กแรกเกิดถูกไหมคะทารกเลยแหละทารกเลยแหละที่ยังไม่ได้เอาไปให้คุณแม่อุ้มอ่ะค่ะนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ดูแล้วก็แบบยังไงอ่ะปลื้มใจนะไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่าดูแล้วก็นับถือบุคคลเหล่านี้นับถือใจเธอว่าเธอต้องมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตของเด็กทุกคนเห็นไหมวิ่งกันมาตะโกนเรียกกันมาประคองมายึดเอาไว้นะนี่เหมือนเมื่อวานที่เรานำเสนอไปนะผู้ประกาศข่าวรายงานข่าวยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างขึงขังเลยแหละแล้วก็รายงานข่าวต่อไปในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นโอ้นี่เขย่าแรงมากท่านผู้ชมเห็นไหมฮะแล้วรถที่น้องทารกนอนเนี่ยมันมีล้อไงมันอาจจะเลื่อนได้ไงเลื่อนถลายได้นะฮะแล้วก็ยังมีวิดีโอนาทีที่ตึกถล่มนะทำให้สระน้ำทะลักออกมานอกตึกก็มีนะฮะเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมอันนี้ที่เราให้ดูไปเห็นไหมอุยอันนี้แรงมากเขย่าเห็นไหมไม่มีทางใช้เครื่องอะไรทำแบบนี้ได้ฮะนอกจากเป็นไปโดยธรรมชาติก็ยังคงจะต้องเฝ้าระวังอยู่นะใช่ครับสำหรับไต้หวันนี่ตึกนะค่ะขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อช่วงประมาณเที่ยงนะคะตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นเองก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวอยู่ที่ประมาณ 6.3 แมกนิจูดด้วยกันแล้วก็ลึกอยู่ที่ประมาณสัก60 กิโลเมตรเขาบอกว่าในจังหวะที่มีแรงสั่นสะเทือนเนี่ยรู้สึกได้ถึงโตเกียวนะคะมีประมาณ7เมืองด้วยกันเนี่ยที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนขณะเดียวกันไม่ได้มีการเตือนเรื่องของสึนามิไม่มีรายงานเหตุผิดปกติที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิขณะเดียวกันหลายคนก็มองว่าจู่ๆเนี่ยมันเกิดเรื่องของแผ่นดินไหวหลังจากที่ไต้หวันมีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นฉะนั้น after shock หรือว่าการเฝ้าระมัดระวังเนี่ยยังคงจะต้องดูในสัปดาห์นี้แล้วก็ถ้าดูจากการรายงานของพยากรณ์อากาศเนี่ยพายุฤดูร้อนนะก็กำลังจะเริ่มมาในสัปดาห์หน้าด้วยนี่ค่ะเห็นไหม6.1 วันนี้ญี่ปุ่นนะครับค่ะอันนี้ใกล้ไปทางญี่ปุ่นนะครับ 6.1 ก็ยังถือว่าไม่แรงมากใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดแรงเนี่ยต้องระดับ 6.7 6.8 ขึ้นไปถ้า7เนี่ยไม่ต้องพูดถึง7เนี่ยแรงแน่นอนนะ 7.4 เนี่ยตอนแรกของไต้หวันเนี่ย 7.3 นะแต่พอคำนวณใหม่ดูแล้ว 7.4 นะครับสภาพอากาศร้อนท่านผู้ชมฮะผลกระทบจากอุณหภูมิความร้อนที่ปกคลุมไปทั้งประเทศนะครับก็ส่งผลไปต่างๆนานาส่งผลไปถึงคนที่ปลูกทุเรียนนะครับทุเรียนราชาแห่งผลไม้เนี่ยแหละครับได้รับผลกระทบไปด้วยจากสภาพอากาศที่ร้อนไวและทำท่าจะร้อนนานอย่างน้อยเนี่ยก็เดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะก็ทำให้เกสรของต้นทุเรียนนนติดลูกเพียง 10% นะครับเมื่อเทียบกับผลผลิตของปีที่แล้วนะครับก็ทำให้ราคาทุเรียนนนในปีนี้ราคาจะพุ่งสูงขึ้นนะเพราะว่าพอทุเรียนเจออากาศร้อนมันก็ไม่ดีผลผลิตก็จะออกมาน้อยพอออกมาน้อยของมีน้อยก็จะแพงนะฮะเรื่องนี้นะครับคุณสำเริงสุนทรแสงนะครับเจ้าของสวนทุเรียนยายละไมประธานชมรมอนุรักษ์และฟื้นฟูทุเรียนนนท์อำเภอเมืองนนทบุรีบอกว่านับตั้งแต่ทำอาชีพชาวสวนทุเรียนนนท์มา20 ปีปีนี้เนี่ยวิกฤตมากนะจากสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนไวขึ้นทำให้ชาวสวนทุเรียนได้รับผลกระทบมากต้นทุเรียนไม่ติดดอกหรือติดดอกแล้วแต่หลุดร่วงง่ายแม้ว่าชาวสวนจะมีการดูแลบำรุงเหมือนปกติก็ตาม
แต่ปรากฏการณ์เอลนิโยส่งผลกระทบตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา อากาศหนาวมาน้อยวันสองวันหายนะฮะแล้วก็เข้าสู่หน้าร้อนทันทีเป็นหน้าร้อนที่มาไวมากนะฮะนี่ครับ ปีแล้วผม1,500 ลูกปีนี้ผมได้ประมาณ150 ลูกเงี้ย โอ้โหหายไป ก็เหลือ 10%ได้ประมาณ 10%นะครับนะฮะ ปีนี้ถือว่าหนักสุดนะครับ หนักสุดครับ เพราะว่าผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมคิดว่าผมทำมาก็ประมาณเกือบ20 ปีเนี่ย ครับ ปีนี้เป็นปีที่ผมถามว่าผลผลิตไม่ออกนะ แต่ว่าไม่ถึงทำให้ต้นโทรมต้นอะไร แต่มันไม่ออกเองครับดอกนี่ไม่ออกนะครับที่ออกมาแล้วเต็มบางต้นก็หลุดหมด พอปีนี้การดูแลปกติเหมือนทุกอย่าง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมอากาศนะครับ ที่เข้ามามันไม่เอื้อมด้วย ความร้อนมีส่วนไหมครับ มากที่สุดครับ ครับ ความร้อนอากาศแห้งแล้งครับเพราะทุเรียนเขาไม่ชอบอากาศที่แล้งร้อนมาก บางสวนไม่เหลือเลยทุเรียนนะครับในเมื่อผลผลิตน้อยความต้องการที่เยอะมันก็ถามว่าไปที่ไหนก็หาไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการแบบว่าไปเก่งเรื่องราคากันนิดนึง ดูลูกที่พี่สำเริงประคองอยู่นะฮะลูกนิดเดียวเห็นไหมลูกเล็กนะคุณสำเริงบอกนะทุเรียนเนี่ยชอบสภาพอากาศที่มีความชื้นกับร่มเงาสลับแดดจัดในบางครั้ง แต่จากอุณหภูมิความร้อนที่มาไวและนานขึ้นทำให้ต้นทุเรียนนนไม่ออกดอกไม่ติดลูกแบบที่เคยเป็น และจากสภาพอุณหภูมิแบบนี้ส่งผลกระทบไปถึงผลไม้ของจังหวัดนนท์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะม่วงใยกล่ำกระท้อนบางกลางมะปรางมังคุดด้วยนะและจากวิกฤตที่เกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบไปถึงชาวสวนทุเรียนนนท์ที่ตั้งใจลงทุนทำสวนทุเรียนนนท์เพื่อหวังจะได้ผลผลิตออกมาขายให้คุ้มค่ากับที่ลงทุนทำสวนมาทั้งปีแต่พอผลผลิตออกมาเพียงเล็กน้อยแบบนี้อาจทำให้ชาวสวนทุเรียนนนท์บางรายเกิดความเหนื่อยล้าและท้อถอยที่จะทำสวนทุเรียนต่อไปนะครับจนถึงอาจจะถึงขั้นขายสวนทุเรียนไปเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ได้นี่ในอดีตนะท่านผู้ชมฮะเมื่อ10-20 ปีก่อน30 ปีก่อนทุเรียนนนท์เนี่ยถือว่าขึ้นชื่อถ้าทุเรียนต้องนนทบุรีนะยังไม่กระจายเหมือนอย่างมีหลายที่อย่างปัจจุบันนี้แต่พอปี 2554 ตอนน้ำท่วมนนทบุรีเนี่ยโดนหนักมากนะฮะก็ทำให้หลังจากน้ำท่วมไปแล้วนะฮะเหลือพื้นที่ปลูกทุเรียนเนี่ยประมาณ 10% หายไป 90% นะหายไป 90%แล้วใน 10% เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าหลังจากน้ำท่วมปีนั้นแล้วเนี่ยลูกหลานอาจจะบอกให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่เคยทำสวนมาเนี่ยบอกว่าขายเถอะไม่ไหวแล้วขายไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ค่ะนะฮะทุเรียนนนท์เนี่ยก็เลยเหลือเพียงแค่อาจจะเหลือแต่ชื่อทุกวันนี้ยังมีอยู่นะแต่น้อยมากทุเรียนก็เลยไปโผล่ที่อื่นกลายเป็นว่ารุ่นหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ยินแล้วว่าถ้าเกิดจะซื้อทุเรียนจะต้องเป็นของนนทบุรีเมื่อก่อนมีการประมูลกันทุกปีนะประมูลทุเรียนนนท์เนี่ยนะครับประมูลลูกที่แบบอร่อยแน่นอนนะแล้วก็ได้เป็นแสนหลายแสนโอ้โหนะลูกเดียวนะ200,000 300,000น่ะเห็นไหมโอ้โหเห็นไหมแต่พอปีนี้เชื่อว่าอย่างคุณสำเริงเนี่ยก็หวังไงใช่กลายเป็นว่าเจออากาศร้อนเห็นใจเลยนะครับก็ไม่ติดดอกด้วยเรื่องของอากาศร้อนนะคะอาจจะไม่ได้มีผลแค่เฉพาะผลหมากรากไม้อย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของสัตว์น้ำสัตว์ทะเลเนี่ยก็มีผลเช่นเดียวกันอย่างทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยบอกว่าณวันนี้เริ่มมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะต้องดูแล้วว่าเริ่มมีอาการผิดปกติคือมันร้อนจัดมากร้อนถึงขั้นที่เรียกว่าทะเลเดือดก็ไม่ผิดอย่างอุณหภูมิในอ่าวไทยตอนนี้สูงถึง32 องศาเซลเซียสและมันก็อาจจะสูงมากกว่านี้ณวันนี้ถือว่าสูงมากอย่างตี 1 ตี 3เนี่ยอุณหภูมิประมาณเนี้ยเรียกว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำทะเลจะต้องลดลงแต่เวลานี้ถ้าไปวัดตอนตี 3อุณหภูมิยังอยู่ที่32 องศาเซลเซียสอยู่เลยถือว่าผิดปกติมากๆคราวนี้ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลมันสูงขึ้นมันจะมีผลปรากฏอื่นๆตามมาอีกมากมายอย่างเช่นปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมน้ำทะเลสีเขียวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำได้ประมาณสักช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมเนี่ยที่บางแสนอันนั้นก็จะมีแบบน้ำทะเลสีเขียวกลายเป็นว่าบางคนหวั่นใจว่าสามารถจะลงไปเล่นน้ำได้หรือไม่อย่างไรแต่มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งที่จังหวัดตรังเองก็ตามเนี่ยนะคะแล้วก็จะส่งผลทั้งแมงกระพรุนหรือแม้กระทั่งเรื่องของปัญหาปะการัง
อย่างอุณหภูมิของน้ำทะเลถ้าเกิดว่าสูงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์เกิดปัญหาปะการังฟอกขาวอย่างแน่นอนและขณะเดียวกันก็ต้องดูด้วยว่าสภาพอากาศหรือว่า climate change ที่มันเปลี่ยนไปต้องคอยตรวจวัดทั้งเรื่องของสึนามิอย่างที่บอกว่าสัปดาห์หน้าพายุฤดูร้อนด้วยนะคะโอกาสที่การเปลี่ยนแปลงสูงมากแล้วณนาทีนี้ณช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่ท้องทะเลจำนวนมากเช่นเดียวกันอย่างที่บอกว่าอากาศร้อน 3-9 เมษายนล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าเพจพยากรณ์อากาศประเทศไทยมีข้อมูลในการคาดการณ์เพิ่มเติมนะคะเผื่อคุณผู้ชมจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่างไรปรากฏว่าในอุณหภูมิที่มีการวัดได้เนี่ยน่าจะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองเพิ่มด้วยร้อนจัดด้วยคือแดงก็แดงเถือกไอ้ตรงดำๆเนี่ยเขาบอกว่านั่นน่ะคือฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของอากาศร้อนแล้วก็พายุฤดูร้อนที่กำลังจะมาสภาพอากาศก็ส่งผลเรื่องของสุขภาพใช่อันนี้สำคัญไปท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังการเดินเรือออกเรืออันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ